ทั่วโลกมักปรากฏเหตุการณ์แผ่นดินทรุดหรือหลุมยุบที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำบาดาลตามธรรมชาติแต่หลุมดำมืดขนาดมหึมาที่เจาะทะลวงลงไปใต้ทุ่งน้ำแข็งสีขาวโพลนในดินแดนที่หนาวเหน็บที่สุดแห่งหนึ่งของโลกหลุมนี้กลับแตกต่างออกไปมันไม่ได้เกิดจากการยุบตัวแต่เป็นการระเบิดอย่างรุนแรงและที่สำคัญมันได้นำไปสู่การเปลี่ยนวิถีชีวิตดั้งเดิมของชนพื้นเมืองและสั่นคลอนความมั่นคงทางเศรษฐกิจของพื้นที่ด้วยมาร่วมถอดรหัสปริศนาแผ่นดินปะทุใต้พิภพไซบีเรียแห่งนี้กันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับในปี 2014 นักบินเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนเหนือคาบสมุทรยามานในเขตอาร์กติกทางตอนเหนือของรัสเซียได้บังเอิญค้นพบหลุมขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นอย่างเป็นปริศนากลางทุ่งน้ำแข็งหลุมปริศนานี้ถูกตั้งรหัสว่า GEC1 มีความกว้างของปากหลุม 70 เมตรและดิ่งลึกลงไปใต้ดิน 50-70 เมตรลักษณะทางกายภาพรอบหลุมสร้างความประหลาดใจอย่างมากเนื่องจากขอบหลุมไม่ได้ยุบตัวร่วงหล่นตามแรงโน้มถ่วงเหมือนกับหลุมยุบทั่วไปกลับพบเศษดินหินและก้อนน้ำแข็งกระจัดกระจายพ่นออกไปไกลหลายร้อยเมตรหลักฐานเชิงประจักษ์นี้ชี้ให้เห็นว่าหลุมดังกล่าวไม่ได้เกิดจากการยุบตัวจะเกิดจากการระเบิดอย่างรุนแรงจากใต้ดินการค้นพบนี้จุดประกายให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดตั้งแต่เรื่องของอุกกาบาตพุ่งชนการทดสอบขีปนาวุธไปจนถึงการลงจอดของยานต่างดาวเมื่อทีมนักวิทยาศาสตร์และนักธรณีวิทยาโรยตัวลงไปสำรวจก้นหลุมพวกเขาพบระดับความเข้มข้นของก๊าซมีเทนในปริมาณที่สูงผิดปกติสิ่งนี้กลายมาเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การไขความลับทางวิทยาศาสตร์ใต้ผืนน้ำแข็งแห่งนี้การทำความเข้าใจปรากฏการณ์แผ่นดินระเบิดต้องพิจารณาโครงสร้างใต้พื้นผิวของชั้นดินเยือกแข็งคงตัวหรือเพอร์มาฟอสชั้นดินเหนียวเยือกแข็งในบริเวณนี้มีความหนา 180-300 เมตรทำหน้าที่เสมือนฝาผนึกกักเก็บน้ำและก๊าซไว้เบื้องล่างอย่างแน่นหนาภายใต้เกราะเยือกแข็งนี้มีชั้นแอ่งน้ำเค็มจัดที่เรียกว่าไครโอเพกซึ่งยังคงสถานะเป็นของเหลวได้แม้ในอุณหภูมิติดลบลึกลงไปคือชั้นของมีเทรนไฮเดรตซึ่งเป็นก๊าซมีเทนที่ถูกแช่แข็งจนตกผลึกฝังตัวอยู่ในโครงสร้างน้ำแข็งภายใต้แรงดันสูงปริศนาการระเบิดได้รับการคลี่คลายเมื่อดรอันนามอร์กาโดและทีมงานจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์อธิบายปรากฏการณ์นี้ผ่านหลักการออสโมซิสเมื่อโลกมีอุณหภูมิสูงขึ้นชั้นผิวดินด้านบนสุดที่ละลายในฤดูร้อนจะขยายตัวลึกลงไปทำให้น้ำจืดไหลซึมลงสู่เบื้องล่างน้ำจืดเหล่านี้จะถูกแรงดันออสโมซิสดึงดูดให้ไหลทะลุผ่านชั้นดินเหนียวเข้าไปผสมกับน้ำเค็มในชั้นไครโอเพกเนื่องจากพื้นที่ใต้ดินปิดทึบเมื่อน้ำสะสมอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีทางระบายออกแรงดันจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเปรียบเสมือนการสูบลมเข้ายางรถจักรยานหรือการอักเสบของสิวแรงดันดังกล่าวจะดันให้แผ่นดินด้านบนปูดนูนขึ้นมาเมื่อแรงดันมหาศาลเกินกว่าที่เปลือกโลกจะรับไหวรอยแตกจะพุ่งขึ้นสู่พื้นผิวโลกแรงดันที่เคยมีอยู่จะลดฮวบลงอย่างฉับพลันส่งผลให้ผลึกมีเทรนไฮเดรตด้านล่างขาดความเสถียรและแปรสภาพเป็นก๊าซพุ่งทะลักขึ้นมาเกิดเป็นการระเบิดกัมปนาตที่ฉีกถึงผืนดินเยือกแข็งกระจายออกไปซึ่งโดยปกติแล้วมีเทรนไฮเดรต1ลูกบาศก์เมตรสามารถขยายตัวและปล่อยก๊าซมีเทนออกมาได้มากถึง160ลูกบาศก์เมตรเมื่อสูญเสียความเสถียรทางอุณหภูมิและแรงดันร่องรอยของการระเบิดมีกลไกการพรางตัวที่ซับซ้อนจากการสังเกตการหลุมระเบิดยักษ์ GEC1 นักวิทยาศาสตร์พบว่าความลึก 50-70 เมตรดำรงอยู่ได้ไม่นานเมื่อผ่านไปเพียง 3 ฤดูร้อนในช่วงปี 2014-2017 ผนังหลุมที่เป็นน้ำแข็งและดินได้หลอมละลายและพังทลายลงมาเมื่อรวมกับน้ำฝนและหิมะที่ละลายไหลมารวมกันหลุมแห่งนี้จึงถูกเติมเต็มจนตื้นเขินเหลือความลึกเพียง 3-5 เมตรหลุมยุบระเบิดได้แปลสภาพเป็นทะเลสาบตื้นที่ดูกลมกลืนไปกับทะเลสาบเทอร์โมคัสนับหมื่นแห่งในภูมิภาคอาร์กติกทั้งรูปร่างสารเคมีในน้ำและระดับก๊าซมีเทนที่ลดลง
จนแยกความแตกต่างแทบไม่ออกข้อมูลเชิงลึกทำให้ดร.วาซิลีโบโกยาเลนสกี้สันนิษฐานว่าทะเลสาบจำนวนมากบนคาบสมุทรยามานที่มีลักษณะเป็นแอ่งหลุมลึกที่ก้นน้ำอาจมีจุดกำเนิดจากการระเบิดของก๊าซมีเทนในอดีตนอกจากนี้ยังตรวจพบเนินดินปูดนูนที่เรียกว่าบุกุลนิยักษ์อีกกว่า 7,000 แห่งที่กำลังอยู่ในสถานะเฝ้าระวังภายใต้ความสงบของทะเลสาบเหล่านี้จึงเต็มไปด้วยความเสี่ยงที่คาดเดาไม่ได้ปรากฏการณ์ดินระเบิดส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจและสังคมรัสเซียเป็นผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ของโลกโดย80%ของก๊าซถูกขุดเจาะจากคาบสมุทรยามานภายใต้โครงการยามานเมกะโปรเจกต์ชั้นดินเยือกแข็งที่กำลังละลายและเสี่ยงต่อการระเบิดกำลังสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับกลุ่มทุนพลังงานการทรุดตัวของผิวดินเพียงเล็กน้อยก็อาจสามารถทำให้โครงสร้างท่อส่งก๊าซเหล็กกล้าบิดงอและพังทลายคาดการว่าความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้อาจพุ่งสูงถึง 1.1 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 8.1 ล้านล้านรูเบิลภายในปี 2040 ซึ่งอาจบั่นทอนเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างรุนแรงผลกระทบที่รุนแรงที่สุดเกิดขึ้นกับชนเผ่าพื้นเมืองเนเนสซึ่งเป็นผู้เลี้ยงกวางเรนเดียร์เร่ร่อนกว่า 10,000 ชีวิตการสร้างท่อส่งก๊าซถนนและสิ่งอำนวยความสะดวกทางอุตสาหกรรมได้ขวางกั้นเส้นทางอพยพตามธรรมชาติของฝูงกวางสภาพอากาศแปรปรวนยังทำให้เกิดฝนตกในฤดูหนาวกลายเป็นแผ่นน้ำแข็งเคลือบผิวหิมะกวางจึงไม่สามารถขุดคุ้ยหญ้ามอสกินได้และต้องอดตายในที่สุดในปี 2016 การละลายของผืนดินยังปลุกเชื้อแอนแทรกซ์จากซากกวางที่ถูกฝังไว้กว่า 75 ปีก่อนให้คืนชีพขึ้นมาเหตุการณ์นี้ฆ่าชีวิตกวางเรนเดียร์ไปกว่า 2,300 ตัวและทำลายชีวิตเด็กชาวเนเนสทางการรัสเซียต้องสั่งอพยพประชาชนและระดมกำลังทหารหน่วยป้องกันอาวุธชีวภาพเข้ากักกันพื้นที่เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเร่งด่วนการสูญเสียพื้นที่ทำกินบีบบังคับให้ชาวเนเนสต้องละทิ้งผืนดินเข้าสู่เมืองหลวงนำไปสู่ความแปลกแยกทางวัฒนธรรมปัญหาการติดสุราและสถิติการฆ่าตัวตายที่พุ่งสูงถึง 72.7 คนต่อประชากร 100,000 คนซึ่งถ้ามองให้ทะลุปรุโปร่งนี่เป็นบาดแผลลึกทางสังคมที่เกิดจากความแปรปรวนของสภาพอากาศและการขยายตัวของอุตสาหกรรมนั่นเองชั้นดินเยือกแข็งในเขตอาร์กติกทำหน้าที่เสมือนตู้แช่แข็งขนาดยักษ์ที่กักเก็บคาร์บอนอินทรีย์ไว้ในปริมาณมหาศาลประเมินว่ามีปริมาณสูงถึง 1,400 ถึง 1,500 กิกะตันซึ่งมากกว่าปริมาณคาร์บอนในชั้นบรรยากาศปัจจุบันถึง 2 เท่าก๊าซมีเทนที่ปลดปล่อยจากการหลอมละลายและระเบิดมีอนุภาคในการกักเก็บความร้อนรุนแรงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ 25-34 เท่าเมื่อก๊าซลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศอุณหภูมิโลกจะยิ่งสูงขึ้นส่งผลให้ความร้อนย้อนกลับไปละลายชั้นดินเพอร์มาฟรอสต์ให้ลึกและรวดเร็วขึ้นก่อให้เกิดวัฏจักรป้อนกลับเชิงบวกที่ยากจะควบคุมได้กล่าวคือเป็นวัฏจักรกลไกที่ผลลัพธ์ของระบบนั้นส่งผลย้อนกลับไปขยายหรือเร่งกระบวนการเดิมให้รุนแรงขึ้นทำให้ระบบยิ่งห่างไกลจากจุดสมดุลเดิมอย่างต่อเนื่องในกรณีนี้คือยิ่งอุณหภูมิโลกสูงขึ้นชั้นดินเพอร์มาฟรอสต์ก็จะละลายมากขึ้นเมื่อละลายมากขึ้นก็จะมีการปลดปล่อยก๊าซมากขึ้นและสุดท้ายก็ส่งผลให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นวนเวียนไปอย่างต่อเนื่องนั่นเองชั้นดินเยือกแข็งในเขตอาร์กติกทำหน้าที่เป็นเสมือนคลังเก็บคาร์บอนขนาดมหาศาลโดยประเมินว่ากักเก็บคาร์บอนอินทรีย์ไว้ราว 1,400 ถึง 1,500 กิกะตันหรือเกือบ2เท่าของคาร์บอนที่อยู่ในชั้นบรรยากาศปัจจุบันดังนั้นเมื่อเพอร์มาฟรอสต์ละลายมากขึ้นก็มีความเสี่ยงที่จะปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้นและเร่งภาวะโลกร้อนผ่านกลไกป้อนกลับเชิงบวกซึ่งดูเหมือนว่าแม้ปัจจุบันหากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภาคอุตสาหกรรมจะหยุดลงแต่ปฏิกิริยาลูกโซ่ใต้ผืนน้ำแข็งที่ถูกจุดชนวนไปแล้วก็อาจทำให้โลกร้อนขึ้นอย่างไม่อาจย้อนกลับได้